สวัสดีครับวันนี้ผมมีอะไรมาแนะนำนะครับผมสำหรับคนที่อยากหล่ออยากเข้มนะครับผมนะบางคนถามมาจังเลยพี่บอยทำไมคิ้วเข้มจังหนวดเข้มจังอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนผมเป็นคนไม่มีหนวดนะคือหนวดไม่ค่อยขึ้นนะไปดูรูปเก่าๆผมได้นะครับนี่นะครับผมจะแนะนำเลยครับตัวนี้นะครับนี่นะเข้มนะครับผมการันตีเลยว่าเข้มจริงดกจริงดำจริงครับผมใช้อยู่เป็นประจำแป๊บเดียวนะผมคุณทาตรงไหนแป๊บเดียวดำแน่นอนการันตีนะทาคิ้วก็คิ้วเข้มทาหนวดก็หนวดเข้มคุณอยากทาตรงไหนให้มันเข้มมันดกคุณทาเลยครับผมแนะนำครับตัวนี้ครับดีจริงครับผมใช้แล้วครับดีจริงครับการันตีเลยครับ